ที่ว่าวุ่นวายทั้งสนามบินเพราะความขี้ลืมเป็นความลับของใครเฉลยนี่แน่งูพิษบอกแล้วเนี่ยงูพิษขึ้นมาแล้วนั่นไงแต่ก็แอบคิดเหมือนกันนะเกิดอะไรขึ้นฉันแทงแม่นจะบอกว่าไอ้กับจิ๊บบุคลิกคล้ายๆกันจะหนึ่งโวยวายลุกลี้ลุกลนก็คือเป็นคนสับเพร่าอย่างนี้แต่ปกติเอกสารการเดินทางอ่ะทุกอย่างจะเก็บไว้ที่แบงค์คือแบงค์อย่างที่แจ็คพูดถูกว่าแบงค์เนี่ยเขาจะเก็บละเอียดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของเราของลูกแต่วันนั้นเนี่ยมันเป็นการต่อเครื่องจากนิวยอร์กแล้วก็ดรอปเราที่ญี่ปุ่นแต่ไอ้ระหว่างมันต่อเครื่องเนี่ยเราก็ต้องวิ่งจากเกตของที่เรามาจากนิวยอร์กอ่ะวิ่งไปถึงแบบอีกเทอร์มินอลนึงคือแบบมันไกลมากมันไกลแบบเกือบ40 นาทีได้อ่ะคือรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆพอเหนื่อยมากๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นั่งสักประมาณเกือบชั่วโมงกว่าเลยนะรอเขาเรียกต่อเครื่องใช่ไหมคือคนสุดท้ายเลยคนสุดท้ายเสร็จปุ๊บกำลังจะเข้าไปแบบให้พาสปอร์ตอ่ะของแบงค์มีของลูกมีแต่ของไอไม่มีหาทุกสิ่งทุกอย่างกระเป๋ากล้องกระเป๋าหยิบย่อยคือหาหมดแบบจนแบงค์พูดว่าแบบคือแบงค์บอกไอเราใช่ไหมเราก็หูยิ่งแฟนพูดอย่างนี้เราก็ยิ่งใจน้ำตาไหลเลยน้ำตาไหลคือแบบทำไมไม่ฝากเขาวะทำไมเราถึงแบบเลือกที่จะเก็บเองอะไรอย่างนี้พอโอเคไม่เจอแล้วไม่เป็นไรโทรไปเครื่องที่เราลงว่ามีผู้โดยสารเนี่ยลืมพาสปอร์ตไว้อะไรอย่างนี้เขาบอกว่าเครื่องเขาอะพร้อมออกแล้วเราไม่สามารถเอาพาสปอร์ตให้คุณได้เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ที่นี่แล้วสามีกับลูกคุณกลับกรุงเทพภาษาไม่เก่งอ่ะฉันแบบน้ำตาไหลคือทำยังไงดีวะคือแบงก์ก็เข้าไปคุยให้ไปคุยจนแบบพี่เขาที่เป็นกาวอะค่ะเขาก็โทรไปอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยพอไปอีกครั้งหนึ่งเขาก็แบบก็คือแบบขอบคุณสายการบินก่อนหน้านี้เขาก็พร้อมแบบหยุดให้แล้วก็เลื่อนกลับไปแล้วก็ให้ทีมกาวอะวิ่งไปเอาให้แล้วก็แบบโหทีมเก่าใช่แล้วคือเขาแบบเขาหยุดเครื่องบินเขาก็ขับเข้าไปแล้วเขาก็คือออกจากเกตนี่คุณทำกับว่าคุณสามารถเอาไฟล์บินดีเลย์2 ไฟล์ใช่หนูแบบรู้สึกแย่มากหนูไม่รู้จะพูดดีหรือเปล่าเพราะหนูก็กลัวโดนด่าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอกราวที่มาจากฝั่งตรงนู้นอ่ะเขาวิ่งมาหน้าเขาซีดแบบเรารู้สึกได้เลยว่าแบบมึงจะตายแล้วว่ามึงวิ่งมาไกลขนาดนี้คือซีดมากเราก็แบบขอบคุณเขามากขอบคุณแบบโหขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงอ่ะคือแบบมันขอบคุณมากคือสุดท้ายพาสปอร์ตเรายังอยู่บนเครื่องนู้นใช่ตอนแรกเขาจะไม่เอาให้เราต่างประเทศเนี่ยนะยากมากนะมันไม่ทำอะไรให้อย่างนี้เลยนะยากมากนี่โชคดีมากถือว่าเป็นความสับเพร่าของเราเองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่ายังโชคดีที่แบบเจอคนใจดีอะไรอย่าง อัน เงี้ย นั้นคือสนามบินอะไรนาริตะใช่เลย ไม่แต่ว่าจริงๆมันก็มีอะไรที่มันช่วยเราอยู่นะเพราะพี่คิดว่าจริงๆน่าจะโทรไปฮัลโหลคืออยากจะเช็คเครื่องบินที่เพิ่งลงมาเนี่ยที่แบบออกไปแล้วค่ะถ้าออกไปแล้วเนี่ยโอ้โหคุณยุ่งแบบใช่คือรอบแรกเขาคือบอกว่าเขาพร้อมออกแล้วเขาไม่พร้อมที่จะแบบเปิดหรือช่วยเหลืออะไรเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันก็ไม่ไหวหนูก็แบบหนูไม่รู้ทำยังไงอ่ะหนูก็แล้วมันอยู่ที่ไหนที่เราลืมไว้อ่ะอยู่ที่แบบตรงข้างหน้าเราไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เวลาเรานั่งกระเป๋ามันจะมีช่องเก็บของ มันมีที่เก็บของข้างๆตรงเก็บของข้างๆใช่ใช่เก็บของข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บของอะไรขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วยังเจอเวลา